คุณอาจไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดในห้อง ไม่ใช่คนที่ใครมองว่าโดดเด่น และไม่ใช่คนที่ใครจะพูดถึงเป็นอันดับแรก แต่อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะในประวัติศาสตร์ คนที่เปลี่ยนโลกมักไม่ใช่คนที่คนอื่นจับตา แต่มักเป็นเงาที่เงียบ แต่พร้อมล้มทุกอย่างในจังหวะเดียวซูมาอี้คือหนึ่งในนั้น และวันนี้เราจะพาคุณเข้าไปในจิตวิทยาของชายผู้ไม่เคยรีบ แต่ไม่เคยพลาด แล้วคุณจะรู้ว่า ความเงียบไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการเตรียมตัวที่ลึกกว่าที่ใครเคยเข้าใจ หัวข้อที่ 1 ค่าลับกระบี่มา10 ปี การเตรียมตัวที่ไม่มีใครเห็น แต่ทำให้คุณพร้อมกว่าใคร คุณเคยอยู่ในจุดที่ไม่มีใครมองเห็นคุณไหม ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่านะ แค่ในเวลานั้นยังไม่มีใครเข้าใจว่า คุณกำลังเตรียมอะไรอยู่ นั่นแหละ คือสิ่งที่ซูมาอี้เป็น ชายผู้ไม่เคยเร่งรีบ ไม่เคยตะโกนเพื่อให้ใครได้ยิน แต่เขากลับเป็นคนที่ทุกคนต้องฟังในวันที่เขาไม่พูดอะไรเลยซูมาอี้ไม่ได้เกิดมาเป็นวีรบุรุษ เขาไม่ได้โด่งดังแบบขงเบ้ง ไม่ได้เป็นแม่ทัพผู้น่าเกรงขามเหมือนโจโฉ ไม่ได้มีวาทศิลป์สะกดใจใครเหมือนซุนหวน แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มี คือความสามารถในการอดทนกับความเงียบของตัวเอง ลองคิดดูสิ การที่ต้องอดทนอยู่ในความเงียบ ในขณะที่คนอื่นพูดเก่ง โชว์เก่ง สร้างชื่อเสียง แต่คุณต้องนั่งเฉยๆเหมือนคนไร้เสียง มันไม่ง่ายเลยซูมาอี้เคยถูกปฏิเสธให้รับราชการ เคยถูกกดให้ไม่โต เคยถูกสั่งให้ขุบปาก แม้จะรู้ว่าตัวเองคิดถูก แต่เขาไม่เคยปะทะ ไม่เคยพยายามชิงเวทีกลับมา เขาแค่รับกระบี่ในความเงียบ กระบี่ที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงเหล็กกระทบหิน ไม่มีใครรู้ได้ซ้ำว่าเขารับมันอยู่ทุกวัน เขาแค่เงียบ แล้วรอ ในยุคสามก๊กไม่มีอะไรโหดร้ายไปกว่าการที่คุณมีศักยภาพ แต่ต้องกดมันเอาไว้ เพราะแค่พูดผิดประโยคเดียว อาจเสียหัวซูมาอี้จึงเรียนรู้จะพูดน้อยที่สุด และฝึกควบคุมอารมณ์ให้เฉียบที่สุด ทุกการนิ่งคือการจดจำทุกคำเงียบคือการวิเคราะห์ และทุกครั้งที่เขาถอยไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะยังไม่ถึงเวลา จนวันหนึ่งเขาตวัดกระบี่เพียงครั้งเดียว แล้วยึดอำนาจวุ้ยก๊กทั้งแผ่นดินได้ภายในคืนเดียว โดยไม่มีเสียงดาบ ไม่มีเลือด มีแค่เงียบ แต่จบ นั่นคือการรับกระบี่แบบซูมาอีการเตรียมตัวเงียบๆทุกวัน เพื่อใช้ชนะเพียงวันเดียว แต่เด็ดขาด นี่คือจิตวิทยาของการรอ ที่ไม่ใช่แค่การทน แต่เป็นการเตรียมตัวแบบลึกที่สุดซูมาอี้ไม่เคยอยากเด่น เพราะเขารู้ว่าแสงไฟดึงดูดอันตราย เขาเลือกอยู่ในเงา เพื่อสร้างพลังที่แท้จริง ในวันที่ไม่มีใครจับตา ลองย้อนมามองตัวคุณตอนนี้ บางทีคุณอาจกำลังเงียบ บางทีคุณอาจกำลังถูกมองข้าม หรือถูกกด ถูกดูแคลน ถูกทำให้รู้สึกว่ายังไม่ดีพอ แต่ถ้าวันนี้คุณกำลังรับกระบี่ของคุณอยู่ ไม่ว่าเป็นทักษะ การเรียนรู้ การเตรียมใจ นั่นแหละ คือพลังที่ไม่มีใครแย่งคุณได้ คุณไม่ต้องชนะทุกวัน คุณไม่ต้องตอบโต้ทุกความไม่ยุติธรรม ขอแค่คุณรู้ว่า คุณกำลังเตรียมตัวอยู่ และเมื่อถึงวันของคุณ คุณจะไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจเลย เพราะชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงที่ดังกว่า แต่คือความเงียบที่คนทั้งโลกต้องหยุดฟัง หัวข้อที่ 2 อดทนให้เป็นแม้จะถูกเหยียบอยู่ใต้เท้า ในโลกนี้มีคนเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่าการอดทนไม่ได้แปลว่าการยอมแพ้ เพราะจริงๆแล้วมันคือพลังที่สูงกว่าการโต้กลับ คือการควบคุมตัวเอง แม้จะมีโอกาสจะระเบิดอารมณ์ได้ทุกวินาทีซูมาอี้เป็นแบบนั้น ลองจินตนาการดู คุณถูกคนที่อ่อนกว่าสั่งให้เงียบ คุณถูกดูถูกทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่า คุณมีมากกว่าที่เขาเห็น คุณรู้ว่าอีกฝ่ายคิดผิด แต่คุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลย คุณอึดอัดไหม คุณอยากลุกขึ้นเถียงไหม แต่ซูมาอี้ไม่ทำ เขาเลือกนั่งฟัง เขาเลือกให้คนอื่นชนะไปก่อน
เขาเลือกให้ตัวเองดูแพ้เพื่อรักษาพลังไว้ ในทางจิตวิทยามนุษย์ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่าจุดต้านทานหรือ resilience มันคือระดับความสามารถในการแบกรับความไม่พอใจ ความอึดอัดและความอายุติธรรมซูมาอี้ฝึกมันเหมือนฝึกกล้ามเนื้อ เขาไม่เพียงอดทนกับคำพูดที่ดูถูก แต่เขาซ้อมใจให้ไม่รู้สึกอะไรเลยกับมัน และยิ่งเขานิ่ง คนยิ่งประมาท ยิ่งเขาเงียบ คนยิ่งคิดว่าเขาโง่ จนวันหนึ่ง คนที่เคยอยู่เหนือเขากลับพังด้วยความประมาทของตัวเอง การอดทนของสุมาอี้ไม่ใช่การเก็บความแค้นไว้รอเอาคืน แต่คือการคุมเกมตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่น เพราะคนที่คุมอารมณ์ตัวเองได้ ก็คือคนที่คุมสนามรบได้ ในชีวิตจริงเราอาจไม่ได้มีศัตรูเป็นก๊กต่างๆ แต่เรามีเจ้านายที่ไม่เข้าใจเรา เรามีครอบครัวที่คาดหวังเกินไป เรามีคนรอบข้างที่มองเราต่ำกว่าความเป็นจริง คำถามคือ คุณจะอดทนกับสิ่งเหล่านี้ได้นานแค่ไหน และคุณจะยอมให้ความเจ็บชั่วคราวมาทำลายโอกาสในระยะยาวไหม จงเรียนรู้จากสุมาอี้ การถูกเหยียบไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่ทำให้เรามองเห็นว่าความต่ำไม่ใช่จุดจบ ถ้าคุณอดทนได้มากพอ วันหนึ่งคุณจะสูงพอที่จะไม่ต้องเหยียบใคร แต่ผ่านไปเงียบๆ แล้วไม่มีใครตามทันอีกเลย หัวข้อที่ 3 ไม่ต้องชนะทุกวัน ขอแค่ชนะวันสุดท้าย คนที่รีบชนะมักจะหมดแรงก่อน แต่คนที่เลือกจะชนะในเวลาที่ใช่ จะไม่มีใครหยุดเขาได้ซูมาอี้รู้ว่าโลกนี้มีคนเก่งมากมาย แต่มีน้อยคนที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ความเก่งนั้น ในสนามยุทธศาสตร์ใครใช้ไพ่เร็วคนนั้นเหลือไพ่ช้าซูมาอี้จึงไม่เปิดไพ่เร็วไม่ตอบโต้แม้จะถูกกดไม่อวดแม้จะรู้ว่าตัวเองเหนือกว่าเขารู้ว่าการชนะทีละนิดมันอาจดูสะใจแต่มันก็เสี่ยงที่จะเสียศูนย์เพราะทุกการโจมตีย่อมเปิดช่องว่างให้ถูกสวนกลับดังนั้นเขาจึงเก็บทุกความเข้าใจเก็บทุกจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามเก็บพลังของเขาไว้ในมือเหมือนคนที่ยังไม่พร้อมแต่วันสุดท้ายมาถึงเขาสั่งเปิดเกมและพลิกกระดานในชั่วข้ามคืนคนจำนวนมากอยากเก่งเร็วอยากสำเร็จไวอยากให้โลกยอมรับตั้งแต่ยังไม่เริ่มจริงจังแต่การรีบเร่งคือการเปิดช่องการวิ่งไปโดยไม่รู้ทิศคือการพาตัวเองไปเสี่ยงสุมาอี้ยอมให้คนอื่นแซงหน้าเพราะเขารู้ว่าการชนะระยะไกลไม่ใช่เรื่องของเร็วแต่เป็นเรื่องของทนคุณไม่ต้องตอบโต้ทุกการดูถูกคุณไม่ต้องอธิบายตัวเองทุกวันคุณไม่ต้องพยายามให้ทุกคนเข้าใจคุณตอนนี้ขอแค่คุณยังรู้ว่าตัวเองกำลังเตรียมตัวอยู่ขอแค่คุณไม่หมดศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังสร้างเพราะวันหนึ่งคุณจะไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วแต่ทุกคนจะเงียบเพื่อฟังคุณเองหัวข้อที่ 4 การเป็นเงาคือวิธีที่ดีที่สุดในการมองทุกคนชัดที่สุดในโลกของยุทธศาสตร์คนที่โดดเด่นเกินไปไม่ใช่คนที่รอดแต่กลับเป็นเป้าที่ง่ายที่สุดในการโจมตีซูมาอี้ไม่เคยรีบร้อนที่จะอยู่ตรงกลางเวทีเขาไม่แย่งพูดไม่แสดงความเห็นเขาทำตัวให้เงียบที่สุดในที่ที่เสียงดังที่สุดเพราะเขารู้ว่าเงาไม่เคยเป็นจุดสนใจแต่กลับมองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแสงมนุษย์เราชอบให้คนจำแต่การถูกจำก็มาพร้อมความคาดหวังและแรงเสียดทานในทางจิตวิทยาคนที่ได้รับความสนใจจะเริ่มแสดงตัวตามภาพลักษณ์ที่คนอื่นอยากเห็นจนบางครั้งเขาก็หลงลืมตัวตนจริงๆไปซูมาอี้จึงเลือกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครมองเห็นเพื่อรักษาความเป็นตัวเองเพื่อมองทุกอย่างแบบไม่มีอารมณ์ปะปนเขาฟังคำพูดที่ไม่ตั้งใจเขาเห็นแววตาที่ไม่มีใครระวัง
เขาเก็บทุกรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม เพราะเขาไม่ต้องเร่งแสดง เขาจึงเรียนรู้ได้ลึกกว่า และเมื่อวันสำคัญมาถึง เขารู้มากพอจะไม่พลาดเลยแม้แต่ก้าวเดียว คุณอาจกำลังถูกมองข้ามในชีวิตจริง คุณอาจรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตน แต่จงจำไว้ว่า การอยู่ในเงาไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันอาจหมายถึง คุณกำลังเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นยังไม่เห็น เพราะเมื่อถึงเวลาจริง คนที่พร้อมที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเสียงดัง แต่คือคนที่เงียบแล้วลุกขึ้นในจังหวะที่แม่นยำที่สุด หัวข้อที่ 5 เก็บพลัง จนคนอื่นหมดแรงแล้วค่อยเดินต่อ ในโลกของสามก๊ก การรีบออกตัวหมายถึงการเผยไพ่ การพูดมากไปเท่ากับทิ้งข้อมูล การแสดงออกเร็วคือการเผาผลาญพลังที่ควรเก็บไว้ใช้ตอนจำเป็น หัวข้อที่ 6 รู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดอะไรเลยซูมาอี้เป็นหนึ่งในคนที่รู้ทุกกระดานแต่กลับไม่เคยเปิดเผยไพ่ของตนเองเขาเข้าใจสถานการณ์เสมอรู้ว่าศัตรูคิดอะไรรู้ว่าเพื่อนร่วมงานไว้ใจได้แค่ไหนรู้แม้กระทั่งว่าตนเองจะถูกหักหลังเมื่อไหร่แต่เขาไม่พูดไม่เตือนไม่อธิบายไม่ขัดแย้งเพราะเขารู้ว่าการพูดความจริงเร็วเกินไปก็ไม่ต่างจากการเผยแผนที่ให้ศัตรูดูในทางจิตวิทยาการรู้มากทำให้คนส่วนใหญ่อดใจไม่ได้ที่จะโชว์ความรู้บางคนพูดเพื่อยืนยันความฉลาดบางคนพูดเพราะอยากเป็นที่ยอมรับบางคนพูดเพื่อไม่ให้คนอื่นเดินผิดทางแต่ซูมาอี้รู้ว่าถ้าคนอื่นยังไม่พร้อมจะฟังความจริงก็ไม่มีค่าอะไรเลยการไม่พูดของเขาไม่ใช่เพราะไม่กล้าแต่เพราะรู้ว่าการนิ่งคือเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์เพราะเมื่อคุณไม่เปิดเผยคุณจะได้เปรียบและยิ่งคุณรู้แต่ยังเงียบคนจะยิ่งประเมินคุณต่ำและเปิดช่องให้คุณเห็นชัดขึ้นในชีวิตจริงคนส่วนใหญ่พูดก่อนคิดอธิบายก่อนฟังรีบตัดสินก่อนเข้าใจแต่ถ้าคุณเลือกจะเงียบแล้วฟังให้พอคุณจะรู้มากกว่าใครโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลยหัวข้อที่ 7 อย่าชิงแสงสว่างถ้าคุณยังไม่แข็งแรงพอโลกใบนี้ชอบยกย่องคนที่โดดเด่นทุกคนอยากเป็นจุดสนใจทุกคนอยากได้รับการยอมรับอยากอยู่กลางเวทีแต่ซูมาอี้กลับเลือกอยู่ในมุมมืดไม่ใช่เพราะเขากลัวแสงแต่เพราะเขารู้ว่าถ้ายังไม่แข็งแรงพอแสงสว่างจะทำลายคุณก่อนที่คุณจะยืนมั่นคงแสงไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับทุกคนโดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้จักตัวเองคนที่ยังไม่ได้เตรียมใจให้พอคนที่ยังไม่รู้ว่าต้องปกป้องชื่อเสียงอย่างไรซูมาอี้ใช้เวลาเป็น10 ปีในการเงียบอยู่ใต้คำสั่งของคนที่อ่อนกว่าฟังคำดูถูกจากคนที่ไม่เข้าใจรอให้คนอื่นขึ้นเวทีและเผาไหม้ตัวเองด้วยความรีบร้อนเขารู้ดีว่าเวทีไม่มีวันหนีเราไปไหนมันจะยังอยู่ตรงนั้นรอคนที่พร้อมจริงๆและวันที่ซูมาอี้ขึ้นเวทีไม่มีใครเอาเขาลงจากเวทีได้อีกเลยนี่คือจิตวิทยาของคนที่เข้าใจเวลาไม่เสี่ยงก่อนพร้อมไม่รีบขึ้นเพื่อพิสูจน์อะไรไม่ยอมให้ใครล่าขึ้นไปเพียงเพราะคำเยินยอคนที่แข็งแรงในความเงียบจะยืนนานกว่าแม้ในเวทีที่เต็มไปด้วยไฟหัวข้อที่ 8 อดทนให้ลึกจนไม่มีใครตามคุณทันคำว่าอดทนสำหรับคนทั่วไปอาจเป็นแค่ทนสิ่งที่ไม่ชอบแต่สำหรับซูมาอี้คำว่าอดทนคือการฝึกความลึกในใจฝึกให้ใจไม่ไหวแม้ถูกกระทบฝึกให้เย็นแม้ไฟลุกอยู่รอบตัวฝึกให้เห็นทุกอย่างแต่ไม่ตอบโต้อะไรเลยซูมาอี้เคยเจ็บเคยเสียหน้าเคยเสียตำแหน่งที่ควรเป็นของตนแต่เขากลืนมันไว้ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาตอบสนองตอนนั้นเขาจะเสียมากกว่าที่เขาอยากได้คนทั่วไปทนได้วัน2 วันแต่ซูมาอี้ทนได้เป็น10 ปีเขาไม่รีบร้อนที่จะกลับไปอยู่เหนือใครเขาแค่ค่อยๆเดินในเงาทำงานเล็กๆที่ไม่มีใครมอง
ซ้อนแผนอยู่ในความเงียบ ปล่อยให้คนอื่นวิ่งไป จนกระทั่งทุกคนเหนื่อยจนต้องหยุด แล้วเขาก็เดินต่อแบบไม่มีคู่แข่งอีกเลย จิตวิทยาการอดทนในระดับลึกแบบนี้ คือการมีสติที่เหนืออารมณ์ คือการมองภาพระยะยาวเสมอ คือการบอกตัวเองว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา แต่วันของเราจะมาแน่ถ้าเราพร้อม ไม่มีใครอดทนได้ลึกถ้าไม่มีเป้าหมายซูมาอี้จึงมีเป้าหมายชัด เขาไม่เอาชัยชนะเล็กๆมาแลกกับสงครามใหญ่ เขายอมแพ้ในทุกสนามย่อยเพื่อชนะในสนามสุดท้ายเพียงครั้งเดียว และชัยชนะนั้นคือชัยชนะที่ไม่มีใครตามเขาทันได้อีกเลย ในยุคที่ใครๆก็อยากพูด คุณอาจลองเงียบ ในยุคที่ทุกคนรีบ คุณอาจลองช้า และในวันที่ทุกคนหมดแรง คุณจะยังยืนได้อย่างมั่นคง เพราะคุณคือคนที่เตรียมตัวมาตลอด เหมือนซูมาอี้ที่ไม่ได้อยากเด่น ไม่ได้อยากมีคนชื่นชม เขาแค่รู้ว่าเวลาที่ใช่จะมาถึง และเขาจะพร้อม แม้ไม่มีใครเรียกชื่อเขาเลยก็ตาม จงเป็นแบบนั้น คนที่ไม่ต้องวิ่งแต่ถึงเส้นชัยในจังหวะที่งดงามกว่าทุกคน